U.S. Marines 1st Battalion 2nd Marine Regiment 2nd Marine Division and Bravo Battery 2nd Low Altitude Air Defense Battalion 2nd Marine Aircraft Wing กลับฐานจากการฝึกซ้อมภาคสนามเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการฝึก Nordic Response 24 ที่เซตเทอร์มอนประเทศนอร์เวย์วันที่ 29 มกราคม 2024 Exercise Nordic Response เดิมชื่อ Cold Response เป็นกิจกรรมการฝึกอบรมของ NATO ที่จัดขึ้นทุกๆ 2 ปีเพื่อส่งเสริมความสามารถทางทหารในสภาพแวดล้อมอาร์กติกและเพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างนาวิกโยธินสหรัฐและประเทศพันธมิตร Corporal Eduardo Benitez Guerrero Sergeant Cameron Martinez Low Altitude Air Defense Gunner กองร้อยบราโวกองพันป้องกันภัยทางอากาศในชั้นบรรยากาศต่ำที่ 2 กองบินนาวิกโยธินที่ 2 ทำการเดินป่าในรูปขบวนนาวิกโยธินสหรัฐกองพันที่ 1 กรมนาวิกโยธินที่ 2 กองพลนาวิกโยธินที่ 2 รวมตัวกันเป็นแถวรูปขบวนก่อนเดินป่าด้วยรองเท้าลุยหิมะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกซ้อม Nordic Response 24 ในเดือนมีนาคมนี้ทหารนอร์เวย์และพันธมิตรหลายพันนายได้ฝึกฝนการป้องกันและปกป้องดินแดนนอร์ดิกการซ้อมรบ Cold Response ของกองทัพนอร์เวย์มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและจัดขึ้นทางตอนเหนือของนอร์เวย์ทุกๆปีขอบคุณการเพิ่มขยายของเนโตกับฟินแลนด์และสวีเดนเราจึงขยายการฝึกซ้อมไปสู่การฝึก Nordic Response ในปี 2024 ทหารกว่า 20,000 นายจาก 13 ประเทศพันธมิตรเข้าร่วมในการฝึกซ้อมครั้งนี้ในจำนวนนี้มีผู้ฝึกซ้อมภาคพื้นดินประมาณ 10,000 นายและเห็นได้ชัดเจนที่สุดระหว่างการฝึกประเทศที่เข้าร่วมได้แก่เบลเยียมแคนาดาเดนมาร์กฟินแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์สเปนสวีเดน United Kingdom และ United States การฝึกซ้อมนี้มีจุดมุ่งเน้นในภาคเหนือของนอร์เวย์สวีเดนและฟินแลนด์รวมถึงบนน่านฟ้าและทะเลในพื้นที่ที่สอดคล้องมีกิจกรรมในทะเลมากเป็นพิเศษโดยมีเรือดำน้ำเรือฟริเกตเรือรบอเนกประสงค์เรือคอร์เวตเรือรบที่มีขนาดเล็กเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกประเภทต่างๆมากกว่า50 ลำทางอากาศมีเครื่องบินขับไล่เครื่องบินขนส่งเครื่องบินตรวจการทางทะเลมากกว่า100 ลำรวมถึงอากาศยานพันธมิตร CH-43 Super Stallion Merlin Cobra และ Osprey เข้าร่วมในการฝึกบนภาคพื้นดินทหารหลายพันนายได้รับการฝึกฝนในการป้องกันและปกป้องดินแดนนอร์ดิกด้วยระบบปืนใหญ่รถถังรถสายพานลำเลียงและยานพาหนะทางบกอื่นๆผู้เข้าร่วมทางบกอากาศและทะเลกองกำลังจาก 13 ประเทศ 20,000 นายขึ้นไปในทะเลเรือฟริเกตเรือดำน้ำและเรืออื่นๆ50 ลำขึ้นไปในอากาศเครื่องบินขับไล่เฮลิคอปเตอร์และอากาศยานอื่นๆ110 ลำขึ้นไป Nordic Response 2024 เป็นส่วนหนึ่งของการฝึก Steadfast Defender ซึ่งทำลายสถิติของ NATO ซึ่งจัดขึ้นในหลายพื้นที่ในยุโรปตลอดฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลิปี 2024 นอกจากนี้ Nordic Response ยังบูรณาการอย่างใกล้ชิดกับการซ้อมรบทางเรือภายใต้รหัส Joy Warrior ที่นำโดยอังกฤษซึ่งเกิดขึ้นในทะเลระหว่างสกอตแลนด์นอร์เวย์และไอซ์แลนด์ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ส่วนหลักของกิจกรรมการซ้อมรบ Nordic Response จัดขึ้นในภูมิภาคนอร์ดิกตอนเหนือระหว่างวันที่ 3-14 มีนาคม 2024 ในนอร์เวย์กิจกรรมส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากปีเจอร์วิกและทรอมส์ซึ่งทอดยาวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือจรดถึงอัลตาและฟินมาร์กตอนกลางนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่สำคัญในพื้นที่ทะเลนอกชายฝั่งทรอมส์และฟินมาร์กตลอดฤดูหนาวยังมีการประจำการทางทหารของพันธมิตรเป็นบริเวณกว้างในนอร์เวย์ตอนเหนือด้วยการฝึกการเตรียมพร้อมและกิจกรรมการฝึกซ้อมต่างๆของพันธมิตรสิ่งนี้ทำเพื่อให้แน่ใจว่ากองกำลังพันธมิตรได้รับการเตรียมพร้อมอย่างดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในการฝึกในสภาพอากาศหนาวแบบนอร์ดิก
Nordic Response แสดงให้เห็นว่าเนโตมีความสามารถเจตจำนงและความแข็งแกร่งที่ชัดเจนในการปกป้องดินแดนของตนและปีกด้านเหนือท่ามกลางความร่วมมือของพันธมิตรเราแสดงให้เห็นว่าพันธมิตรสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นเอกภาพเพื่อรักษาความมั่นคงโดยรวมของเราเนโตเป็นรากฐานสำคัญของการรักษาความมั่นคงของชาวนอร์ดิกดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนอร์เวย์ฟินแลนด์และสวีเดนที่กองกำลังพันธมิตรจะฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอในพื้นที่ของเรานอกจากนี้กองกำลังเนโตยังต้องการประสบการณ์และความรู้อย่างต่อเนื่องเพื่อปฏิบัติการในสภาพภูมิอากาศหนาวเย็นของอาร์กติกโดยมีฟินแลนด์และสวีเดนเป็นเพื่อนบ้านพันธมิตรการฝึกซ้อมดังกล่าวมีส่วนช่วยให้มีการบูรณาการกลุ่มนอร์ดิกภายในเนโตอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นการฝึกซ้อมดังกล่าวยังช่วยเพิ่มความร่วมมือด้านการป้องกันโดยรวมในการปฏิบัติงานในกลุ่มประเทศนอร์ดิกซึ่งนำไปสู่ความร่วมมือที่ดีขึ้นในด้านสันติภาพวิกฤตและความขัดแย้งความร่วมมือในการปฏิบัติงานที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นในภูมิภาคนอร์ดิกช่วยเพิ่มความสามารถของเนโตในการปกป้องพื้นที่นอร์ดิก Nordic Response เป็นการฝึกตั้งรับและเปิดเผยและดำเนินการตามข้อตกลงและพันธกรณีระหว่างประเทศ U.S. Marine Corps Video by Corporal Roddy Van Skyke Photo by Corporal Christopher Hernandez เรียบเรียงและแปลโดย Fernally Hunter